ผมสักครู่นะครับผมใกล้จะถึงละครับเดี๋ยวเจอกันครับผมครับสวัสดีครับในอดีตผมเป็นมาเฟียครับเริ่มจากการที่ผมได้เข้าไปอยู่ในตลาดนัดจตุจักรและเริ่มมีบริวารมากมายเข้ามาอยู่ในชีวิตของผมเมื่อมีบริวารมากมายในยุคนั้นผมก็คิดอยู่เสมอว่าถ้าเรามีคนที่อยู่เคียงข้างมากๆจะทำให้เรามีอำนาจในอดีตที่ผมเป็นมาเฟียนะครับต้องยอมรับครับว่าในการดำเนินชีวิตของผมนั้นผมมองเพียงว่าถ้าผมมีอำนาจนั่นคือการที่ต้องมีคนมีบริวารมากมายอยู่เคียงข้างและการที่มีบริวารมากมายนั้นก็จะนำผมไปสู่ความชนะในทุกเรื่องแต่สิ่งนั้นกลับเป็นสิ่งที่คิดผิดครับเพราะในอดีตนั้นผมเป็นคนที่อารมณ์ร้อนใจร้อนฉุนเฉียวและก็ขี้โมโหมากแล้วก็ไม่ยอมจำนนต่อใครเรียกว่าศักดิ์ศรีต้องมาก่อนใครมาลบศักดิ์ศรีไม่ได้ครับก็เหมือนกับผู้ที่มีอิทธิพลทั่วๆไปความเป็นใหญ่ขึ้นอยู่กับบริวารกำลังคนชีวิตผมมีบริวารมากมายมีคนรักมากมายในตลาดนัดจตุจักรที่ผมอยู่ผมช่วยเหลือคนมากมายในเวลานั้นใครที่ลำบากมาและคนไหนที่ไม่ถูกต้องผมก็จะช่วยเหลือเขาหมดนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเริ่มสู่คำว่ามาเฟียแต่มาถึงจุดหนึ่งที่รัฐบาลประกาศให้มีการปราบมาเฟียวันนั้นชีวิตผมก็ไม่เหลืออะไรครับแม้แต่คนที่เคยอยู่ใกล้ชิดมากที่สุดก็ยังต้องหนีห่างจากผมไปในช่วงที่ต้องหนีออกไปจากกรุงเทพและไปอยู่ที่พัทยาชีวิตในช่วงนั้นก็พยายามที่จะหาทางเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้และสิ่งที่ได้รับนั่นคือได้ไปพัฒนาพื้นที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าเดอะมาร์เก็ตพัทยาก่อนที่จะไปถึงพัทยานั้นไม่เหลืออะไรเลยครับเรียกว่าถูกเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเลยถูกอายัดทรัพย์สินหมดขอบคุณพระเจ้าครับในวันที่ผมรับเชื่อพระเจ้านั้นต้องยอมรับครับว่าก่อนที่ผมจะมารู้จักพระองค์นั้นผมเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเพราะในศาสนาเดิมที่ผมนับถืออยู่นั้นได้สอนผมว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่สิ่งนั้นกลับอยู่ตรงข้ามกับทางของพระเจ้าเมื่อผมไม่ได้มาตัดสินใจรู้จักกับพระองค์พระองค์ให้ผมรักคนอื่นก่อนให้รักเพื่อนบ้านมารักตนเองสิ่งนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกันครับเมื่อผมเริ่มอธิษฐานเผื่อคนอื่นผมรู้สึกว่าผมมีสันติสุขครับและสิ่งที่ผมอธิษฐานให้คนอื่นนั้นมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราอธิษฐานไปนั้นกลับคืนสู่ชีวิตของเรานั่นคืออัศจรรย์แรกที่เกิดขึ้นในชีวิตผมอธิษฐานให้กับลูกน้องผมอธิษฐานให้กับผู้ที่ทำร้ายผมพระองค์อัศจรรย์ครับพระองค์ทำให้ศัตรูกลายเป็นมิตรพระองค์ทำให้ธุรกิจที่คนอื่นล้มเหลวแล้วเราอธิษฐานให้เขาพบกับความสำเร็จ